ค่อยไปปิดแอปเปิลมาอีกแล้วล้างแล้วสิขั้นไปกินน้ำมันเพราะว่าหน่วยมันมีหูมีย่างแมงกัดสินะมันเอาไว้ดุนบ่ได้เดี๋ยวไปซื้อเอาแล้วแอปเปิลที่เลยก็ได้2 3อันนี้ก็สิมาปั่นบัดนี้นะแก้มมันได้เป็น3มันคือการสิไปทอดก่อนทอดกันยังสิเอาเนี่ยมันออกมาน้ำกระไดแต่ตอนนี้เราน้ำอัดต้นเราประมาณ2 ลิตรครึ่งน้ำอยู่ได้